ช้านี้เป็นบรรยากาศของลานกลางเต็นท์แบมบูเอเวอเรสต์แคมป์ที่วังน้ำเขียวนะครับเช้านี้ตื่นมา21องศาเลยนะบรรยากาศดีนะครับลมเย็นสบายวิวสวยมากลานที่ผมเลือกก็คือเป็นลานหญ้าด้านบนสุดของลานเลยนะบรรยากาศที่ได้ก็จะเป็นวิวภูเขาแบบนี้นะครับบรรยากาศคือดีมากๆนะครับอากาศเช้านี้ก็อุณหภูมิ21องศานะกลางคืนหลับสบายเขาบอกว่าที่นี่นะครับห้องน้ำคือดีมากๆนะแล้วก็ลานกลางเต็นท์แต่ละโซนเนี่ยไม่ต้องขนของไกลเลยนะครับเอารถมาจอดตรงจุดที่กลางได้เลยบรรยากาศของลานนะครับจะมีต้นไผ่นะปลูกไว้รอบๆลานเลยนะครับจุดนี้ก็เป็นถังขยะนะครับแล้วก็มีอ่างล้างจานนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำด้านหน้ากันห้องน้ำที่นี่สวยมากๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีความสวยแบบไหนอันนี้เป็นฝั่งห้องน้ำผู้หญิงนะก็คือจะตกแต่งเป็นแบบใช้ไม้ไผ่นะครับมีชักโครกนะครับแล้วก็มีที่วางของมีฝักบัวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกห้องหนึ่งฝั่งผู้หญิงอีกห้องหนึ่งนะครับมีชักโครกนะครับแล้วก็ห้องนี้จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะขอลองเปิดน้ำดูหน่อยดีกว่าครับว่าน้ำแรงไหมโอเคเลยน้ำแรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งห้องน้ำผู้ชายกันบ้างดีกว่าด้านข้างนะครับก็จะมีกระจกอ่างล้างหน้านะครับมีชักโครกฝักบัวอาบน้ำนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็เป็นชักโครกเหมือนกันนะครับฝั่งผู้ชายอีกห้องหนึ่งก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนห้องผู้หญิงนะครับห้องน้ำโดยรวมคือสะอาดมากๆนะครับคือบรรยากาศห้องน้ำนี่คือน่าอาบน่าใช้มากๆนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของลานนี้จะใกล้ห้องน้ำนะแล้วก็บรรยากาศโอ้โหเห็นวิวส่วนตัวมากๆนะครับมีเงาของต้นไม้นะน่าจะร่มทั้งวันเลยมีจุดพ่วงไฟให้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องไฟฟ้าเลยบล็อกนี้ก็กางได้เป็นส่วนตัวมากๆส่วนค่าบริการลานกลางเต็นท์นะครับอยู่ที่150 บาทต่อคนต่อคืนนะครับมีจุดพ่วงไฟฟ้าให้ทุกล็อกนะแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์นะครับน่าจะมีทุกเครือข่ายนะผมใช้ D-Tag สัญญาณ 5G ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับล็อกนี้ก็สวยนะครับมีร่มไม้มีจุดพ่วงไฟฟ้าหญ้าสวยเขียวร่มรื่นนะครับล็อกนี้อย่างดีเลยทางลานมีบริการกางทาร์ปไว้ให้แล้วนะครับใครไม่มีทาร์ปไม่ต้องกางทาร์ปเอาเต็นท์มากางได้เลยหลบฝนหลบแดดได้นะครับคือข้อดีของลานเนี่ยครับมีจุดพ่วงไฟทุกล็อกแล้วก็สามารถนำรถมาจอดใกล้ล็อกได้เลยนะทำให้ขนของสะดวกสบายนะครับผมก็จอดรถไว้ตรงนี้นะแล้วก็ขนของมากางตรงนี้นะครับไม่ต้องขนไกลนะสะดวกสบายมากๆนะครับเรื่องขนของบรรยากาศภาพรวมของลานแบมบูเอเวอเรสต์แคมป์วังน้ำเขียวก็ประมาณนี้นะครับใครอยากมากางเต็นท์สัมผัสลมหนาวใกล้กรุงเทพนะลานนี้ก็สงบ
ส่วนตัวดีนะครับ แนะนำครับมาได้เลยนะครับกางเต็นท์แบมบูเอเวอเรสต์แคมป์วังน้ำเขียว